มาตามรองเท้าคู่นี้ต่อรองเท้าคู่นี้ถ้าตามก็ตัวคู่เมื่อวานก็คือหนังถลอกใช่ไหมหนังตรงนี้แตกหมดเลยตอนนี้บังทำการแล้วนี่เหมือนแล้วเดี๋ยวการเราใช้ตัวเนี้ยทิ้งไว้คืนหนึ่งตอนนี้เราทิ้งไว้คืนเห็นไหมซึมหมดแล้วแล้วนี้พอเราทิ้งไว้คืนเราก็เริ่มทำการเก็บสีและเคลือบนะว่านี่คือเทคนิคการแก้ปัญหาเนี่ยที่ทุกคนมาเรียนกับบังก็จะได้ตรงนี้แหละไอ้ได้ตรงที่ว่าคุณสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้คือการแก้ปัญหามันมี2อย่างคือ1เราต้องเปลี่ยนแพทเทิร์นใช่ไหมแต่ว่าการเปลี่ยนแพทเทิร์นมันก็ยุ่งยากคำว่าเปลี่ยนแพทเทิร์นคือเปลี่ยนหนังตรงนี้ไปเลยมันยุ่งยากแต่เราใช้วิธีนี้แต่เราต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะว่าลูกค้าเราแก้ปัญหาอย่างนี้นะเขารับได้ไหมถ้าเขารับได้คือจบและไอ้ตัวสีตัวเนี้ยมันจะเป็นพอมันแห้งมันก็จะเป็นเงาแบบเนี้ยเป็นเงาเคลือบแบบนี้เลยพอมันออกมามันจะเป็นแบบเนี้ยเห็นปะเนี่ยนี่คือการแก้ปัญหาเห็นไหมรองเท้าคุณก็ไม่ต้องไปซื้อคู่ใหม่โดยที่คุณประหยัดหรือว่าคุณจะซื้อหรือว่าคุณจะทำแล้วคุณจะไปเก็บไว้ก็แล้วแต่นึกออกปะก็แล้วแต่นี่คือหลักการเลยว่าเทคนิคคือการใช้ตัวเนี้ยใช้ยางตัวเนี้ยแล้วแก้ปัญหาแต่เราต้องเอายางลงไปก่อนแล้วทิ้งไว้คืนนึงนะเอายางลงไปก่อนแล้วทิ้งไว้คืนนึงนี่แหละถ้าคุณมาเรียนกับบางคุณก็จะได้สกิลที่หาที่ไหนยากนะที่จะเข้าใจเทคนิคการแก้ตัวเนี้ยตรงเนี้ยบางคิดจะแก้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่บางเริ่มทำรองเท้าว่าบางจะแก้ยังไงผลท้ายก็แก้ได้จริงแต่ปัญหาเราต้องคุยกับลูกค้านะเราอย่าไปฟังเสียงคนอื่นไอ้คนที่เป็นเจ้าของรองเท้าเขาไม่ค่อยเรื่องมากหรอกเขาเข้าใจแต่คนที่ไม่ใช่ของรองเท้าส่วนมากจะชอบมาอะไรเขาเรียกว่ามาตำหนิอะไรเงี้ยแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นคือจริงการทำรองเท้ามันอยู่ที่เรากับลูกค้าคุยกันรู้เรื่องไอ้คนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของรองเท้าก็แค่ดูได้เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอะไรเขาเพราะว่าตอนทำรองเท้าทุกครั้งเขาคุยกับลูกค้ารู้เรื่องแล้วถ้าเขาคุยไม่รู้เรื่องเขาจะไปทำของลูกค้าทำไมล่ะตรงนี้คุณคิดก่อนไม่มีช่างที่ไหนหรอกที่มันทำก่อนที่จะคุยงานนึกออกปะคิดตรงนี้นิดนึงแล้วเราไม่ใช่เจ้าของรองเท้าการแก้ปัญหามันมีหลากหลายนะอันนี้เป็นความรู้ให้กับทุกคนนะว่าเวลาทำคุณต้องคุยลูกค้าก่อนแล้วเสร็จสิ่งที่คุณมาเรียนกับบางคุณจะได้อะไรไปบ้างคุณจะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำไงคุณจะได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำเนอะปะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราซ้ำเดี๋ยวพอมันแห้งดีอะไรดีมันก็จะออกมาจากที่มันแตกๆคนนึกออกใช่ไหมจากที่มันแตกตัวนี้เป็นไงอาการแตกไม่หายละทีนี้เราจะเคลือบยังไงให้มันเงารู้เรื่องนะแต่ถ้าขูดได้2ข้างเหมือนกันก็อีกราคาหนึ่งก็ต้องมาขูดพวกนี้ออกหมดแต่พวกข้างนี้ไม่ต้องขูดก็ได้แต่สีมันจะต่างกันแค่นั้นเองแต่พวกนี้ขูดเสร็จแล้วก็ลงสีใหม่แต่ตัวนี้มันน่าจะไม่แตกนะแต่มันก็เริ่มแตกเหมือนกันแล้ว